วัสดีค่ะปุ้ยเมฆจาก Home Run Music ค่ะ Home Run คลิปนี้นะคะก็ชื่อคลิปว่ารูปใบที่5นะคะก็คือจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรูปที่สำคัญในชีวิตนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังว่าปุ้ยเมฆจะเล่าเรื่องอะไรเนี่ยฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Home Run Music ไว้ก่อนนะคะค่ะก็รูปใบแรกนะคะชื่อรูปว่าเด็กน้อยที่ Disney on Ice ค่ะ ก็เป็นรูปหนูตอนเด็กๆนะคะก็ตอนนั้นน่าจะเป็นที่ Disney on Ice แบบมาจัดงานที่เมืองทองธานีใช่ไหมตอนเด็กๆหนูชอบดูการ์ตูนมากแล้วก็การ์ตูนดิสนีย์ก็ชอบดูมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นเด็กที่ชอบสีชมพูมากๆก็ถ้าสังเกตในรูปก็คือมีแต่สีชมพู เสื้ออะไรเงี้ยอาจจะมีเสื้อคลุมที่เป็นสีดำอะไรเงี้ยแต่ว่านอกนั้นก็คือสีชมพูหมดเลยนะคะแต่ว่าในความชมพูนั้นก็คือเสื้อเป็นอุลตร้าแมนค่ะทุกคน ใช่ก็เป็นโมเมนต์ที่ชอบตอนเด็กๆเพราะว่าช่วงนั้นแบบมีความสุขกับตัวการ์ตูนมากๆอะไรเงี้ยค่ะส่วนรูปใบที่2นะคะชื่อรูปว่าวิ่งแก้บนค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ตอนนั้นหนูจบม.6 พอดีแล้วก็เป็นแบบช่วงที่สอบหมอติดใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ไปวิ่งแก้บนเพราะว่าถ้าเกิดติดหมอจะมาวิ่งแก้บน111รอบก็คือที่111รอบเพราะว่าหนูเป็นเด็กราชินีรุ่น111ก็เลยวิ่งแก้บน111รอบก็คือเป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกแบบมีความสุขกับความเหนื่อยนี้มากเพราะว่าปกติหนูไม่ชอบออกกำลังกายใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการออกกำลังกายที่มีความสุขเพราะว่าเรากำลังแบบแก้บนในสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำมาตลอด1 ปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนรูปที่3นะคะชื่อว่า The Best Moment ค่ะก็คือเป็นรูปเนี้ยเป็นรูปที่เป็นโมเมนต์ที่หนูเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆที่คณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการเล่นดนตรีที่แบบไม่กี่ครั้งที่แบบเป็นเวทีใหญ่เลยแล้วก็คนดูเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นโชว์ที่คือมันอยู่ในความทรงจำหนูเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบโชว์ที่เราคิดเองกับเพื่อนๆแบบคิดโชว์หมดเลยแบบเป็นแบบยาวประมาณแบบ30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบรันยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โมเมนต์ที่เรามีความสุขกับการแบบเล่นดนตรีที่สุดเลยเพราะว่าเพื่อนๆได้มาแบบร่วมกันช่วยคิดว่าต้องทำยังไงตอนนี้แบบสวนขึ้นมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ช่วงเวลานั้นมันผ่านไปหนูก็เลยตั้งชื่อว่า best moment เพราะว่าตอนท้ายๆของโชว์ค่ะตอนเพลงท้ายๆอย่างเงี้ยตอนสุดท้ายเลยความรู้สึกบนเวทีตอนนั้นคือไม่อยากให้โมเมนต์เนี้ยมันผ่านไปเลยหนูอยากให้โมเมนต์เนี้ยมันอยู่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสมาได้เล่นอย่างนี้อีกแล้วหนูก็เลยแบบไม่อยากให้โมเมนต์นั้นมันผ่านไปหนูก็เลยร้องไห้ออกมาตอนเพลงสุดท้ายเพราะว่ามันเหมือนแบบมันร้องไห้เพราะตอนนั้นมันมีความสุขมากแล้วก็แบบร้องไห้เพราะว่าไม่อยากให้ความสุขนั้นมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบอะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยร้องไห้ก็เลยเป็นแบบเป็นโมเมนต์แรกในชีวิตที่หนูรู้สึกว่ามันคนเรามันมีความสุขจนร้องไห้มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยส่วนรูปใบที่4นะคะก็ชื่อรูปว่า My Lovely People นะคะก็คือเป็นกลุ่มแฟนคลับของหนูเองนะคะก็วันนั้นเป็นงานมีตติ้งวันเกิดค่ะจริงๆจัดมาหลายปีแหละแต่ว่าปีนั้นก็คือเป็นปีที่แล้วถ้าเกิดเป็นปี2020ปีนั้นมันพิเศษตรงที่ว่าตอนแรกวันที่เรากำหนดจัดงานนะคะคือหนูไม่ว่างแล้วช่วงเวลาที่แถววันเกิดหนูไม่ว่างเลยก็คือเหมือนแบบช่วงนั้นมีถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนั้นตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้จัดแล้วก็คือแบบบอกพี่แอดมินแล้วว่าแบบปีนี้คงไม่ได้จัดแล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ว่างเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันก่อนที่จะถึงวันงานที่เรากำหนดว่าเราจะต้องจัดวันเนี้ยคือโดนคืนคิววันนั้นก็เลยว่างแล้วมันเป็นวันตรงกับวันเกิดหนูพอดีเลยก็คือ20 มกราคมก็คือตรงเป๊ะเลยแล้วเงี้ยแล้วเราก็แบบจะจัดดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันเป็นแบบคืนนั้นเพิ่งรู้ว่าว่างแล้ววันต่อไปก็คือวันที่20 มกราคมเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังไงก็จัดไปเถอะอะไรเงี้ยแบบขายผ้าหน้ารอดอะไรเงี้ย ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีคนมาเลยค่ะพี่แอดมินเราก็แบบเขาก็แบบช่วยประกาศว่าแบบสรุปจัดหน้าปีนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนแรกหนูก็ไม่ได้หวังว่าจะมีคนมาเยอะหรอกเพราะว่าแบบมันเป็นการบอกที่ฉุกละหุกอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นวันธรรมดาด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็มาอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันแบบเหมือนทุกคนเขาก็ยังแบบพร้อมจะอยู่ข้างๆเราเสมออะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยที่แบบดีกับหนูขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบรักทุกคนมากๆแต่ว่าถึงไม่ได้มาก็รักนะรักทุกคนก็สำหรับรูปใบที่5ที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วหนูก็อยากจะเห็นมันนะคะก็คือรูปหนูอยากเห็นรูปที่หนูได้เล่นคอนเสิร์ตอีกครั้งแล้วก็มีคนดูแล้วก็ทุกคนร้องตามไปกับเพลงหนูแล้วก็หนูได้เล่นดนตรีได้ทำในสิ่งที่หนูชอบค่ะอยากเห็นโมเมนต์นั้นอยากเห็นทุกคนร้องเพลงไปกับหนูค่ะสู้Home